อุ้ยตอนใส่ผ้าอนามัยครั้งแรกเอาอีด้านกาวแปะกีโอ้โหแล้วยิ่งช่วงมีประจำเดือนฮอร์โมนเรามันแปรปรวนใช่กินข้าวเลือดหึงเลยแต่ไม่ไหวแล้วกูอยากมีเพศสัมพันธ์กับมึงมานี่เป่ากี ฝ้าดิมันไม่ท้องอยู่แล้วอะ ฉันก็กินอสุจิอย่างกับอาหารว่าง แรงมาก Academy Welcome to Kiki Academy ยินดีต้อนรับหญิงแย้จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน สบายดีไหมคะสวยขึ้นทุกวินาทีหันไปหันกลับมาสวยขึ้นอีกแล้วไม่ได้บูลลี่อยู่ใช่ไหมว่าฉันไปทำหน้าเพิ่มตลอดอะไรอย่างนี้พี่แย้วันนี้ใน Kiki Academy วันนี้เลยมาถามเรื่องกีแต่วันนี้เราเน้นเป็นกีเป็นพิเศษคือพอคนที่เขาเก่งเรื่องกีมาแล้วเราใช่ก็แบบมีกีที่แบบว่าพรีเซนต์ได้อะพรีเซนต์กีได้พรีเซนต์กีได้เราจะมาพูดเรื่องที่ empower เรื่องกีกันพี่แย้ประจำเดือนแบบครั้งแรกมันเป็นยังไงกับผู้ชายก็คือแบบมอม ไม่ เห ใช่ ล้า ไม่เกี่ยวประจำเดือนก่อนโอ้โดมันรีเลทกันไงมันไม่รีเลทนะคะตอนนี้รีเลทค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่นับวันว่าแบบประจำเดือนมาเมื่อไหร่ตกไข่เมื่อไหร่เราก็ท้องถ้าเราตกได้อะจะบอกว่าประจำเดือนครั้งแรกแย้มันพีคมากมันมาแต่แย้อยู่ป .4 ตอนแรกนึกว่าทำไมมันขี้แตกวะก็ช็อกเว้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็หายไปเลยแล้วก็มาอีกทีตอนประมาณป .5 ป .6 แล้วครั้งที่2ที่มาอยากรู้ไอ้ครั้งที่2ที่มันมาแบบจริงๆที่แบบรู้เป็นประจำเดือนแบบทั่วไปเลยอะก็คือเราคิดว่าเอามันมาอีกแล้วรอบนี้แล้วเราก็รู้สึกเลือดมันแดงเนาะมันมาแบบไม่หยุดเราก็เดินอยู่แล้วก็จึ๊กโอ้ยเมนกูไหลอุ้ยไหลอีกแล้วแอบไปดูที่เชลฟ์ผ้าอนามัยนิดนึงว่ามันต้องใช้ยังไงวะแล้วแม่งไม่มีคู่มือไม่มีอะไรเลยสุดท้ายเราก็ต้องไปคุยกับพ่อแม่ทั้งที่เราอายอ่ะก็ต้องไปถามแม่กับป้าว่าแบบทำไงดีอ่ะมันมีเลือดแล้วแม่ก็สอนใส่แล้วจริงๆแย้เป็นคนทำคลิปสอนใส่ผ้าอนามัยแรกๆเลยนะปรบมือให้เดี๋ยวยิ่งแต่ก่อนด้วยเนาะพอพูดเรื่องประจำเดือนมันไม่ใช่เรื่องที่พูดกันแบบกว้างคือตอนนี้ยังไม่กว้างสุดยอดมากเลยเพราะบางคนเขาไม่กล้าคุยกับแม่เขาพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยตอนใส่ผ้าอนามัยครั้งแรกเอาอีด้านกาวแปะกีโอ้โหตอนนั้นเราก็เริ่มมีหย่อมขึ้นมาแล้วบ้างเล็กน้อยจังหวะดึงออกนี่นึกว่าแวะนั่นแหละนึกออกปะดังนั้นมันต้องทำวิธีสอนแต่เราก็ต้องแจ้งนะว่าสรีระคนเราไม่เหมือนกันบางคนรูกีมาอยู่ตรงนี้ก็มีนี่ตรงนี้จริงเหรอไม่จริงพอพี่มีประจำเดือนอะพี่ผ่าไฟแดงปะอยากรู้ฝ้าดิมันไม่ท้องอยู่แล้วอะเฮ้ยแต่จริงๆเขาไม่ให้นะเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่เราติดเชื้อง่ายถูกต้องเลยใครมันจะมาคุมความเยี่ยนเราได้วะแล้วยิ่งช่วงมีประจำเดือนฮอร์โมนเรามันแปรปรวนใช่แล้วอยู่ดีก็เมนมาแบบว่าเต็มแน่นเลยกินข้าวเลือดหึงเลยแต่ไม่ไหวแล้วกูอยากมีเพศสัมพันธ์กับมึงมานี่อย่างเงี้ยแล้วเขามีไหมเขาตอบ yes เลยไหม yes คือผ่าไฟแดงอะที่จริงเขาไม่แนะนำเป็นเพราะว่า1ผู้หญิงเราอะพอเรามีประจำเดือนมันจะมีรูที่เอาประจำเดือนออกใช่ไหมมันเป็นตรงตั้งแต่มดลูกเราอะคือขับเลือดออกมันก็เลยทำให้รูมันใหญ่เป็นพิเศษแปลว่าทำให้มีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายกว่าปกติผู้หญิงเราเองนี่แหละจะมีโอกาสติดเชื้อมากกว่าเป็นพิเศษเขาเลยไม่แนะนำแต่2แล้วเนี่ยอสุจิอะกว่าจะถึงไข่อะบางทีมันใช้เวลา3วันไงสมมติเราเป็นเมนวันสุดท้ายแล้วเรามีเซ็กกันอสุจิไปถึงพอดีมันรู้สึกพร้อมอย่างเงี้ยไข่เราสึกแบบ open welcome here อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็อาจจะท้องได้พอพี่มีเนี่ยพี่มีแบบแพลนคือต้องเอาผ้ามาปูคือมันจะเป็นยังไงผ้าขนหนูสีเข้มปูไว้เลยเพราะว่ายังไงถ้ามันเลอะเลือดก็ไม่รู้อยู่แล้วหรือสีแดงอะไรอย่างเงี้ยก็ปูแล้วก็เล็ดแล้วก็เตรียมทิชชู่เอาไว้แล้วก็แบบว่าคอยประคองตอนเข้าห้องน้ำเหมือนกันหมดเลยพี่แย้บอกว่าหน้า7หลัง7มันคืออะไรพี่แย้มันคือช่วงที่เขาแนะนำว่ามันปลอดภัยจะไม่ท้องถ้าเราจะนับหน้า7หลัง7ที่เราไม่ท้องชัวร์เนี่ยเราต้องมีประจำเดือนที่มันวันมันแม่นก่อนอย่างเช่นถ้าประจำเดือนเรามาวันที่1ดังนั้นวันที่เราสามารถเริ่มมีเพศสัมพันธ์ได้โดยที่โอกาสท้องน้อยมากๆเลยเนี่ยจะเป็น7วันก่อนวันที่1ตั้งแต่วันที่24 25 26 27 28 29 30 1อย่างเงี้ยก็คือเราจะมีได้ตั้งแต่วันที่24ส่วนหลัง7เนี่ยไม่ใช่ว่าประจำเดือนหมดแล้วนับเด้อทุกคนท้องเด้ออีหลัง7คือนับตั้งแต่ประจำเดือนหมดตั้งแต่ประจำเดือนมาวันแรกตั้งแต่ประจำเดือนมาวันแรกอันนี้สำคัญประจำเดือนมาวันที่1คือ1 2 3 4 5 6 7ตอนที่8เล็ดไม่ได้แล้วในไม่ได้แล้วเดี๋ยวท้องแต่ว่าที่ทางการแพทย์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าบางคนน่ะประจำเดือน1ไม่มาสม่ำเสมอแล้วก็บางเคสเนี่ยพออสุจิอ่ะมันไม่ได้แบบมาและทำได้วันนั้นเช่นสมมุติว่าหลัง7ก็แล้วกันยกตัวอย่างหลัง7นะเมนเราหมดวันที่3แล้วเรารู้สึกว่า7เรายังเซฟอยู่อะไรเงี้ยสมมติเรามีวันที่7วันสุดท้ายแต่อสุจิมันยังมีโอกาสต่อไปเข้าใจเพราะมันต้องเดินทางไปชมพูทวีปใช่กว่าจะถึงอาจใช้เวลา3 วัน3 วันแปลว่าหลังจากตอนนั้นอ่ะวันที่คุณมีเซ็กโอเคแต่วันที่อสุจิมันถึงแล้วอ่ะ
ไข่มันพร้อมแล้วอย่างที่บอกแปลว่าถ้าเกิดใครมีเซ็กที่จริงอะให้แบบเซฟที่สุดนะก็ใช้ถุงยางGeeky Factประจำเดือนนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆคนมองข้ามค่ะเพราะทุกครั้งเนี่ยเราก็จะคิดว่าประจำเดือนเดี๋ยวเดือนนี้จะมาช่วงไหนเวลาไหนแค่นั้นเองแต่รู้ไหมคะว่าเบื้องหลังเนี่ยมีมากกว่านั้นค่ะมันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติของผู้หญิงเรานะคะมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงปกติรอบเดือนของเรานะคะจะมี 28 วันค่ะบางคนเนี่ยอาจจะยาวกว่านั้นบางคนอาจจะสั้นกว่านั้นแต่มันจะมีช่วงหนึ่งก่อนที่จะเป็นประจำเดือนเราจะเรียกว่า premenstrual syndrome ค่ะหรือเราจะเรียกสั้นๆนะคะว่า PMS ค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนช่วงนั้นหรือทำให้เราเนี่ยเป็นมนุษย์เมนนะคะเพราะว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว1 อาทิตย์ก่อนเป็นเมนค่ะแต่พอหมดประจำเดือนไปค่ะ PMS ของเราก็หมดไปเหมือนกันแล้วก็จะมาจ้าเอเราในรอบเดือนถัดไปนั่นเองค่ะอาการของ PMS มีดังนี้ค่ะเจ็บนมคัดนมปวดหัวปวดท้องหิวมากตัวบวมน้ำหนักขึ้นแค่นี้เองค่ะแต่มันยังไม่หมดนะคะมีการท้องเสียแล้วก็ท้องผูกเกิดขึ้นได้ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะสามารถป้องกันได้ค่ะโดยการกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าถ้าเกิดอาการมันหนักไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราเลยก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ต่อค่ะหรือสำหรับบางคนประจำเดือนมาแบบคาดเดาไม่ได้มาไม่ปกติมาบ้างหรือบางครั้งก็ไม่มาเลยพอมาก็มาเยอะมากหรือกินระยะเวลาที่นานกว่าปกติแสดงว่าร่างกายของเรามีความผิดปกติเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากความเครียดน้ำหนักตัวหรือปัญหาทางด้านสุขภาพเราควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษาได้อย่างถูกต้องเพราะหากปล่อยไว้นานๆอาจจะมีปัญหาในระยะยาวได้หรือสำหรับใครที่อยากมีลูกแนะนำว่าควรศึกษาเรื่องการนับวันของประจำเดือนด้วยนะคะเพื่อให้เราวางแผนการมีเพศสัมพันธ์หรือมีลูกได้อย่างแม่นยำหรือจะลองใช้วิธีตรวจฮอร์โมนในปัสสาวะเพื่อหาวันตกไข่หรือจะใช้การคำนวณเพื่อหาวันที่ไม่ใช่ช่วงตกไข่ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการตั้งครรภ์ได้แต่ควรใช้วิธีการคุมกำเนิดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยร่วมด้วยการเข้าใจเรื่องประจำเดือนและการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกายจะช่วยให้เราดูแลสุขภาพของตัวเราเองได้ดียิ่งขึ้นหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนควรปรึกษาแพทย์เพื่อขอคำแนะนำและการดูแลที่ถูกต้องนะคะแบบว่าเป็นเมนแต่แบบต้องการใช้ชีวิตประจำวันที่ไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยดูแลยังไงแมนยังไงใช่ตอนหลังคือแย้ออกกำลังกายแบบหนักมากคือแน่นอนว่าเรามีเหงื่อไงวิธีทำไม่ให้เหม็นอับก็คือการใส่แบบถ้วยหรือการใส่แบบเป็น OB เป็นแบบสอดมันก็จะไม่เหม็นอับแต่ว่ามันก็จะมีถ้าเกิดออกกำลังกายไม่หนักเกินในช่วงวันหนึ่งก็จะใช้แล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆหรือเปล่าหรือเป็นใช้วิธีเปลี่ยนบ่อยถ้าเกิดใช้ผ้าเปลี่ยนบ่อยๆถ้าเกิดไม่อยากใช้ผ้าก็เป็นใช้ถ้วยใช้จานอะไรอย่างนี้ได้อีกเรื่องนึงที่อยากทำมากแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ เอาประจำเดือนเราอะไปต้มกินคือเราอยากรู้ว่าประจำเดือนเราอะมันจะรสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกป่ะเธอกินประจำเดือนเธอกินผนังมดลูกตัวเองนะเรากินไม่ได้หรอเรายังกินผนังกระเพาะวัวได้เลยยังกินอันทะวัวได้เลยอันเนี้ยผนังมดลูกเราแท้ๆทำไมวะเนาะหมายถึงทำไมถึงไม่ยอมกินทำไมพี่ยังพูดต่อไปเนี่ยเพราะว่าขนาดอสุจิอะยังเอามาทาหน้าได้เลยเอามาทาหน้าบ้างกลืนบ้างเรายังกินอสุจิเลยอสุจิไม่ใช่ของเราด้วยของคนอื่นเรายังกินเรายังกลืนมันเลยถูกที่ตลกอะพอพูดเรื่องนี้แล้วพวกเราอีคือเรียนคิดได้ใช่ปะฉันก็กินอสุจิอย่างกับอาหารว่างแรงมากอะกลืนตลอดฉันแรงอยู่ฉันก็กลายเป็นคนแรงนะคะไม่ซ้อมหมดเลยฉันเป็นคนแรงกินอสุจิเอาจริงนะฉันไม่กลัวเลยตอนนี้ฉันพูดว่าฉันกินอสุจิคือซอฟไปเลยไม่เป็นไรเลยใช่กินอร่อยโอ้เอาเรื่องนี้ดีกว่าตอนนี้ยังประสบปัญหาอยู่ประสบอะไรคะคันกีแล้วพี่เกาไหมไม่ค่อยคือมันจะเป็นฟิลระคายเคืองโดยเฉพาะช่วงมีประจำเดือนแต่แยบก็คือใส่เป็นผ้าอนามัยอย่างเงี้ยแม่งจะอับและคันกีง่ายมากเคยเป็นเหมือนกันบอกเลยว่าหนูตอนใส่ผ้าอนามัยอ่ะมีเคสที่ประจำเดือนเรามาทั้งวันใช่ปะแล้วเราลืมเปลี่ยนบางทีมันเกิดขึ้นได้อ่ะแล้วพอมันอับอ่ะแล้วมันคันอ่ะบางทีหนูใช้ผ้าถูเลยนะอีเราโหดมากไม่แต่ว่าบางทีมันทำอย่างนี้ไม่ได้ไงถ้าเกิดมันเกาอย่างนี้ใช่ปะทุกคนมันไม่รู้สึกไงเพราะผ้ามันหนาคือในผ้าประจำเดือนบางทีมันหนาเราจะเมคชัวร์เราก็เลยแบบไปทำอย่างเงี้ยก็ให้มันรูดไปอ่ะดังนั้นถ้าใครเห็นติช่าทำท่านี้แสดงว่ากำลังคันกีอยู่นะครับท่านี้ครับผมแล้วพี่ทำยังไงพี่ก็แค่ขยับตัวหรือเปล่าไม่ของแย้มมันจะเป็นฟีลแบบรู้สึกเหม็นอับแล้วก็แบบตอนเปิดออกมาไปฉี่อย่างเงี้ยก็คือจะมีกลิ่นที่แบบเหม็นอะคนเข้าใจผิดคนชอบคิดว่าประจำเดือนที่จริงอะเป็นเลือดเสียแต่พี่แย้รู้ประจำเดือนมาจากอะไรประจำเดือนมาจากร่างไข่ของเราอ่ะมันผลิตไข่มาทุกเดือนใช่ไหมเพื่อที่จะบอกว่าวันนี้มึงจะท้องหรือเปล่าเหมือนกับว่าเดือนนี้จะท้องหรือเปล่าถ้าเกิดอสุจิไม่มาจ้าเอกับไข่เธอคือมันจะเป็นไข่ที่ทำตัวเหมือนกับเป็นโฮเทลรูมยินดีต้อนรับเบบี้ come here baby และเสร็จทีนี้พออสุจิมันไม่ไปถึงเช่นใช้ถุงยางหรือใช้ยาคุมหรือใช้อะไรต่างๆที่ป้องกันหรือใช้นิ้ว
ใช้นิ้วใช่หรือใช้นิ้ว อะไรอะ หรือใช้นิ้วที่อสุจิมันไม่ไปถึง เออ แปลว่าเดือนนี้มันก็บอกอ้าวว่าไม่มีใครมาเยี่ยมฉัน เออ งั้นเราสลายดีกว่า เพราะว่าเขาเตรียมห้องใหม่ไงเขาทุกเดือนเขาต้องเตรียมห้องใหม่คือเขาต้องเตรียมแบบว่าให้ไข่มันเรดี้ในการผสมพันธุ์ต่างๆเงี้ยมันก็เลยเป็นตัวนั้นแหละเป็นที่อยู่โฮเทลรูมอะที่อสุจิควรจะไปอยู่อะมันก็เลยละลายออกมาเป็นประจำเดือน แล้วในประจำเดือนไม่ใช่แค่มีแค่เลือดนะมันเป็นเนื้อเยื่อ มีผนังมดลูก ใช่ผนังมดลู ผนังมดลู ก ก แหละ จ้ะ ที่ออกมา มาเป็นก้อนเลยจ้ะ พอไหลออกมาปุ๊บแล้วเราใช้ผ้าอนามัยเนี่ยแล้วเราแบบไม่เปลี่ยนบ่อยๆจะเหม็นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ประจำเดือนเหม็นเนี่ยเป็นเพราะมลภาวะอากาศและแบคทีเรียอย่าคิดว่าอุ้ยบางทีคิดว่าเมนฉันไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นฉันใส่6ชั่วโมงอันนี้ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าไอ้6ชั่วโมงมันคือประจำเดือนไหลออกมา เพื่อมาโดนอากาศและแบคทีเรียแล้ว แปลว่าคือต่อให้มาน้อยก็ควรเปลี่ยนเพราะว่าแบคทีเรียมันสะสมแล้วเพราะเหงื่อกีอ่ะพี่แย้ เหงื่อกีมันมี มันร้อนมันอับมันเหม็นเพราะฉะนั้นเนี่ยควรเปลี่ยนบ่อยๆใครที่ใส่ผ้าอนามัยแต่เปลี่ยนบ่อยๆก็อาจจะแบบว่าคอสลี่นิดนึงนะคะใช้ถ้วยได้นะคะ แต่แย่เคยลองใส่ถ้วยแล้วอะไม่รอดว่ะ มันเหมือนใจเราไม่กล้าพอหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้อะ เจ๊รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องใช้เทคนิคอะแล้วแบบพอพับแล้วต้องดันไปให้สุดด้วยพี่แย้เพราะคนน่ะชอบคิดว่าเฮ้ยใส่เข้าไปแล้วว่ามันจะหายเข้าไปในกีไหมแล้วคนคิดว่าแบบกีมันเข้ามาในท้องได้อะคนเขาคิดว่ากีไม่มีจุดจบคือต้องอธิบายว่าอัตราตัวบีของกีมันเป็นแบบนี้ติ้งมันมีจุดจบนะคะทุกคนจุดจบ ไม่เคยจะบอกว่าคันกีอะเป็นเรื่องปกติ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยเราล้างของเราไม่สะอาดหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วอะในกีของเราอะมันมีแบคทีเรียท้องถิ่นมันมีมันมีแบบ normal flora อยู่แล้ว ก็คือแบคทีเรียที่มันอยู่เฉพาะจุดอยู่ที่กีของเราเพื่อที่จะต่อสู้กับพวกเชื้อราต่าง exactly ๆ อะไรอย่างนั้น คือกีเรามีแบคทีเรียทุกคนแต่มีแบคทีเรียที่ช่วยเราด้วยซ้ำกับ ถู แบ ก คทีเรีย ต้อง อื่นคือตอนนี้เราคิดว่าหุ้ยต้องเป็นอะไรชื่ออย่างอื่นที่ไม่ใช่แบคทีเรียสู้กันบางทีแบคทีเรียมันสู้กันเอง สู้กันเองแล้วก็ เออ ถ้าของเราแบคทีเรียมันบาลานซ์กันดี มันก็จะชนะ เคยออกกำลังกายเสร็จแล้วไม่ได้อาบน้ำก็เลยเหมือนกับไม่ได้ล้างกีด้วยความรีบด้วยความอะไร ก็คือคัน ลืมล้างกี ไม่ได้ลืมแต่ว่าเรารีบอะเราต้องไปที่อื่นต่ออะก็เลยเหมือนหมักหมม อันนั้นแหละก็ช่วงนั้นก็เป็นตกขาว บางทีมันก็มาจากความที่เรารีบเกินหรือใส่ใจมันน้อยไปหน่อย ที่จริงน้องสาวต้องดูแลทุกคนอย่า ต้องดูแลอะ อย่า นิดนึง แบบอย่าข้ามมันหน่อยนะคะ น้องสาวเราพี่แล้วพี่มีความเชื่อแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนไหมหนูเพิ่งไปได้ยินมาว่ารู้ไหมการเป็นประจำเดือนครั้งแรกอ่ะมันจะมีความเชื่อที่แบบว่าให้อั้นหายใจอ่ะแล้วเอากีไปถูบันได3 ขั้น งมงายเนี่ยงมงายใครเชื่อที่งมงาย สะดุ้งเลยนะคนทำให้หนูนะ หยอกอันนี้ล้อเล่นไม่แต่บางทีเราก็ต้องทำตามผู้ใหญ่ไง แต่พี่ไม่ได้เคยทำเลยใช่ไหม ก็น่าจะมีเขาบอกว่ามันจะทำให้ประจำเดือนมาแค่ 3-4 วัน แปลว่าถูกแล้วมาในสตอรี่เดียวกัน อย่าจำได้เลยอะว่าแบบว่า อ้าว บันไดที่บ้านนี่แหละว่าลองสักหน่อยแล้วกันแต่ทำตอนคนไม่อยู่นะอายเขา หนูว่าจำได้ครั้งหนึ่งเขาบอกหนูว่ากินเจแล้วเป็นประจำเดือนห้ามออกไปดูคนกินเจ โอ้ my god อันนี้น่าจะกุดสโลบายบางอย่างที่ไม่อยากให้เธอออกจากบ้านเฉย แต่คนบอกฉันไม่ใช่พ่อแม่ฉันด้วยนะ ๆเราเชื่อไหม เชื่อ พี่เคยมีเคสหน้าอายของเมนสักครั้งไหมในชีวิต เหมือนคนทั่วไปเว้ยก็คือเรานั่งที่เก้าอี้แล้วเก้าอี้สีขาวลุกขึ้นมาเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเก้าอี้จากขาวเป็นแดงอะแปลว่ามันซึมผ่านมาแบบ ไหลลงข้างทาง แต่ถ้าเรื่องที่อายคือรู้สึกว่า เอ๊ะ เราทำความสะอาดไม่ดีหรอวะทำไมเราคัน กีแต่ละคนก็จะมีความเซนซิทีฟที่ไม่เท่ากัน เหมือนผิวหน้าเราอะบางคนก็เป็นสิวเป็นอะไรอยู่นั่นแหละ แต่บางคนโอ้ยผิวดี โดนสแครโดนอะไรไม่เป็นอะไรเลย กีเราก็เช่นกัน การที่กีเราคันหรือเหม็น เรายิ่งแบบว่าโอ้ไม่มั่นใจ ยิ่งล้าง อยาก ใหญ่ ยิ่งล้างใหญ่ ยิ่งล้าง แล้ว แบบ ไป ใช้สบู่ด้วย ใช้สบู่แรงๆอะโอ้สบู่นี่แหละจะฆ่าแบคทีเรีย แต่ตอนนั้นลืมคิดไปว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราฆ่าแบคทีเรียเราฆ่าแบคทีเรียดีของเราไปก่อนแล้วอะ ถูก พอไอตัวอื่นมาโจมตีอะมันไม่มีแบบท้องถิ่นดูแลไม่มีผู้ท้องถิ่นดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่แนะนำให้ล้างกับสบู่ที่แบบว่าล้างมือหรือเอียดๆเกินไป ใช้แค่น้ำเปล่าแล้วก็ทำความสะอาดให้ดี และที่สำคัญคือเช็ดให้แห้ง โอ้ ต้อง สำคัญ เช็ด มาก ให้แห้ง สำคัญ คือ มาก จริงๆแย้เป็นคนรักทรัพยากรธรรมชาติมากแล้วใช้ทิชชู่จะใช้น้อยแต่ถ้าเช็ดปากทิชชู่อย่างเงี้ยก็ใช้แค่แบบนิดเดียวบางทีเด็ดมาใช้นิดเดียวอะไรแต่กับกีเราจะประหยัดไม่ได้ระยะมีพัดลมพกพาพัดลมนี้แม่งอื้อหือ แป๊บเดียวนะ มันมากกว่าที่หนูคิดว่าเป็นอย่างนี้ ไอตัวที่มันเบาๆอ่ะ อัน วัน นี้ นี้ คื ไม่ อ ได้อุกวะอย่างนี้เลยเขาเป็นเจ็ต มันแรงกว่าพัดลมธรรมดานี่ แรงมาก พี่ใช้อันนี้ทำอะไร จริงๆอ่ะเอาไว้ใช้ในสนามกอล์ฟถ้าในวันปกติที่เราไม่ได้ตีกอล์ฟ เป่ากี โอ้แป๊บเดียวแห้งบอกเลยว่ากระพืออย่างนี้เลยถ้ามีเสียงนะอย่างนี้เลย วันนี้พูดเรื่องกีนะคะ มีทั้งเรื่องเล่นกับเรื่องจริงนะ ครับ ใช้วิอะไรละนานของเธอไปนะคะ
ใช้จักรยานในการนับนม ใช้จักรยานในการนับนมไป อะไรที่เป็นสิ่งดีรับไปอะไรที่สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ สรุปทุกคนทิ้งช่องนี้เลย unfollow ไม่อย่านะคะขอร้องนะคะขอร้องอีกการเลยนะคะคือที่จริงอะกิกกี้แคเดมี่ของเราอะคืออยากเอาเรื่องกีมาพูดแต่ว่าด้วยความคอนเซ็ปต์ของเราคือมันต้องเอนเตอร์เทนด้วย อันนี้ไม่เทนนี่เรื่องจริงหมดเลย ไม่จริงนะคะคือเรื่องกิกกี้แคเดมี่อะความตั้งใจของเราคืออยาก empower ผู้หญิง ให้เรื่องกีเป็นเรื่องที่พูดได้สำคัญมากทุกคนเลยอยากเอาเรื่องกีนี่แหละมาพูดเพราะเรื่องกีมันใหญ่หลวงมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุยกันได้นะมีอะไรก็คอมเมนต์กัน อันนี้มีทั้งโจ๊กมีทั้งจริงใช้จักรยานของเธอในการ นับนมขอฝากช่องคลอดไว้ในอ้อมใจ โอ้ โอ๊ยกำลังจะผ่าแล้วไง ให้กำลังใจกันหน่อย ให้กำลังใจพี่แย้ เออ ไปตามพี่แย้หน่อย ฝากแย้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะทุกคน แย้ก็ทำนู่นทำนี่เรื่อยๆนะครับ ตั้งใจมากตั้งใจที่สุดในโลกคอนเทนต์คือทุกวัน สวยฉ่ำ ไปดูในสวยฉ่ำใครชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะที่เรื่องที่มาคุยกันนะคะฝากติดตาม Kiki Academy ด้วยนะคะแล้วก็ฝากแชร์กันเยอะๆด้วยนะบ๊ายบายอย่าทำตามที่พี่แฮพูดเลยนะ อันนี้สำคัญนะ ต้องตรวจภายในจริงจัง คือสิ่งที่แตกต่างกับผู้ชายคือผู้หญิงต้องตรวจหน้าอกและช่องคลอด คัดกรองมะเร็งปากมดลูก มีเชื้อ HPV หรือเปล่า นอกเหนือจากตรงปากมดลูกเราก็ต้องตรวจเข้าไปข้างในด้วยการอัลตราซาวด์แย้เคยตรวจเจอตอนแย้อายุประมาณสัก 24-25 แต่ตอนนั้นยังเล็กอยู่ ล่าสุดที่แย้ไปตรวจเนี่ยก็คือหมอบอกว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเอาออกแล้ว เขาบอกว่าถ้าเกิดมันโตขึ้นกว่านี้มันจะเป็นอะไรพี่ ถ้าโตขึ้นกว่านี้เราจะผ่าตัดโดยส่องกล้องไม่ได้ จะต้องแบบเปิดหน้าท้อง บางคนที่แบบว่าแบบฉันรับไม่ได้กับสุขภาพตัวเอง เจอว่ามีเนื้องอก แต่ก็เลี่ยงไม่ผ่าจนกระทั่งมันเริ่มสร้างปัญหาให้กับเรา แทนที่เขาจะรีบไปรักษาโดยการผ่าตัดส่องกล้อง เปิดแผลแค่ 3 จุด ไม่รู้แล้วบางทีมันสายไปต้องแบบมาทำแก้แบบที่มันยากกว่าแพงกว่าด้วย